ข้อกำหนดโครงการที่ปรึกษาพัฒนาเมืองอัจฉริยะในบทนี้จะใช้ชื่อโครงการว่าบุรีรัมย์ 1. หลักการและเหตุผล แนวคิดการพัฒนาเมืองให้น่าอยู่มีสภาพแวดล้อมที่สะอาดปลอดภัยตลอดจนการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่สนับสนุนการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาเป็นกลไกในการช่วยให้เกิดธุรกิจอุตสาหกรรมที่เอื้ออำนวยต่อสิ่งแวดล้อมและการประกอบอาชีพที่ลดมลภาวะและมีความยั่งยืนเป็นสิ่งที่ประเทศต่างๆที่พัฒนาแล้วได้ดำเนินการโดยมีการบูรณาการโดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและระบบเซ็นเซอร์ตลอดจนระบบควบคุมต่างๆที่ทำให้ผู้บริหารเมืองมีข้อมูลที่จำเป็นต่อการวางแผนการตัดสินใจและการสนับสนุนเพื่อขับเคลื่อนไปในทิศทางที่พัฒนาเมืองต่างๆให้เป็นเมืองอัจฉริยะปัญหาต่างๆของเมืองทั่วไปคือเรื่องมลภาวะที่เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมยาปราบศัตรูพืชจากเกษตรกรรมการใช้สารเคมีในครัวเรือนนอกจากนั้นปัญหาเรื่องการจราจรยังเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เมืองที่กำลังขยายตัวทางเศรษฐกิจต้องประสบส่วนในการให้บริการพื้นฐานของประชาชนของเมืองจะมีเรื่องสุขภาพอนามัยการศึกษาการสร้างอาชีพกิจกรรมที่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีของชุมชนนอกจากนี้ความปลอดภัยของชุมชนเป็นสิ่งที่ผู้บริหารเมืองจะต้องดูแลเป็นพิเศษในการนี้แนวคิดการสร้างเมืองอัจฉริยะจะนำข้อมูลจากทุกภาคทุกส่วนมารวมกันที่ศูนย์บัญชาการของเมืองเพื่อประมวลผลเป็นภาพรวมและเพื่อให้ผู้บริหารสามารถรับทราบถึงช่องว่างระหว่างปัญหาและคำตอบเพื่อที่จะได้จัดสรรงบประมาณให้ถูกต้องหรือการสั่งการดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วนอกจากนี้ในการใช้เทคโนโลยีเมืองอัจฉริยะยังสามารถสร้างขีดความสามารถในการทำนายคาดการณ์เหตุการณ์ผิดปกติที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาหรือในอาณาบริเวณที่เสี่ยงภัยในภาพรวมการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมต่างๆการบำบัดน้ำเสียสภาพน้ำและดินฟ้าอากาศต่อจนโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญเช่นโรงงานผลิตไฟฟ้าการประปาโรงงานผลิตปุ๋ยและระบบจ่ายไฟฟ้าและน้ำก็ต้องมีข้อมูลที่ต้องมีการส่งมาประมวลผลและบูรณาการที่ศูนย์บัญชาการของเมืองเพื่อให้ผู้บริหารได้กำกับดูแลให้เกิดความมั่นคงปลอดภัยแก่ประชาชนของเมืองทั้งทางด้านเศรษฐกิจและความเป็นอยู่เมืองบุรีรัมย์เริ่มเติบโตอย่างมากในทศวรรษที่ผ่านมาโดยมีประชากรที่เพิ่มขึ้นเศรษฐกิจที่เริ่มดีขึ้นแต่ก็มีปัญหาในด้านทักษะของประชากรประเภทงานและการขยายตัวของอุตสาหกรรมบริการตลอดจนการพัฒนาธุรกิจด้านกีฬาและท่องเที่ยวอย่างโดดเด่นซึ่งจะเป็นปัจจัยที่หนุนให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาที่บุรีรัมย์เป็นจำนวนมากในช่วงเวลาสั้นๆซึ่งจะมีผลกระทบต่อการจราจรการบริการด้านการท่องเที่ยวได้แก่โรงแรมร้านอาหารโรงพยาบาลการจราจรการขนส่งคมนาคมและความปลอดภัยในด้านสภาพแวดล้อมก็จะมีปัญหาเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศการเกิดความแห้งแล้งซึ่งกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชากรโดยตรงตามมาด้วยปัญหาด้านพลังงานที่เมืองบุรีรัมย์ต้องการพลังงานมากขึ้นสืบเนื่องจากการเติบโตทางเศรษฐกิจและความต้องการพลังงานเป็นช่วงสั้นๆตามกำหนดการของการแข่งขันฟุตบอลหรือการแข่งรถสิ่งที่ท้าทายเมืองบุรีรัมย์ก็คือจะมีการพัฒนาเมืองอย่างไรที่จะรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจและยังสามารถดำรงไว้ซึ่งการบริการที่ดีขณะที่ต้องการลดการใช้ทรัพยากรด้านอื่นๆและรักษาสภาพแวดล้อมที่ดีและดูแลความปลอดภัยของประชาชนและนักท่องเที่ยวอย่างทั่วถึงวัตถุประสงค์ 1. เพื่อรวบรวมข้อมูลและศึกษาถึงสถานภาพทางสังคมและเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้อง 2. เพื่อศึกษาแนวคิดและยุทธศาสตร์ของผู้บริหารในเรื่องการพัฒนาเมืองบุรีรัมย์ให้เป็นเมืองอัจฉริยะ 3. เพื่อวิเคราะห์ออกแบบพิมพ์เขียวหรือบลูพรินท์ในการเตรียมการพัฒนาบุรีรัมย์ให้เป็นเมืองอัจฉริยะ 4. เพื่อจัดทำโรดแมปเป็นแผน3 ปีในการพัฒนาเมืองบุรีรัมย์ให้เป็นเมืองอัจฉริยะ 5.
เพื่อพัฒนาเมืองบุรีรัมย์ให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีและยั่งยืนทางด้านสังคม เศรษฐกิจการค้า สิ่งแวดล้อมความปลอดภัย อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและกีฬาและการเกษตร ประโยชน์ที่จะพึงได้ 1. การใช้ทรัพยากรของเมืองจะดีขึ้น 2. สภาพแวดล้อมดีขึ้น 3. เศรษฐกิจดีขึ้นและมีการเพิ่มกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจ 4. ดึงดูดการลงทุนจากภายนอกและเพิ่มการลงทุนในจังหวัดเกิดผลลัพธ์ที่ดี 5. สามารถเกื้อหนุนให้สร้างนวัตกรรมสินค้าและบริการใหม่ๆได้ 6. เพิ่มจำนวนธุรกิจระดับ SME และเกิดบริษัทตั้งใหม่หรือสตาร์ทอัพที่ใช้นวัตกรรมและ IT 7. ภาครัฐทำงานได้อย่างโปร่งใสยิ่งขึ้น 8. ภาครัฐได้รับความร่วมมือที่ดียิ่งขึ้นจากทุกภาคส่วน 9. ภาครัฐสามารถได้ข้อมูลในการวางแผนและดำเนินการ 10. ภาครัฐมีการแบ่งปันความรู้ทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นและลดค่าใช้จ่ายลง 11. ภาคประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขมีความปึกแผ่นมากยิ่งขึ้น 12. มีการบริการด้านสุขภาพที่ดีและมีความยืดหยุ่นในการรับบริการจากภาครัฐ 13. มีการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต 14. มีการติดต่อประชาสัมพันธ์ในชุมชนได้ดีขึ้น 15. ประชากรสามารถหางานได้ง่ายขึ้น ขอบเขตงาน 1. สำรวจวิสัยทัศน์ของผู้บริหารของเมืองและผู้ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ 2. สำรวจความต้องการของธุรกิจและประชาชน 3. กำหนดกรอบสถาปัตยกรรมและภาพรวมของบุรีรัมย์เมืองอัจฉริยะ 4. จัดสัมมนาเพื่อสำรวจความคิดเห็นและรับคำแนะนำในการพัฒนาเมืองบุรีรัมย์เมืองอัจฉริยะ 5. สำรวจข้อมูลด้านสาธารณสุข การศึกษา ความปลอดภัยและการใช้สื่อ 6. สำรวจข้อมูลด้านการใช้พลังงาน การคมนาคม น้ำและการกำจัดน้ำเสีย 7. สำรวจข้อมูลและความต้องการด้านโทรคมนาคม การใช้ไอทีและการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ 8. สำรวจข้อมูลด้านการรักษาความปลอดภัยและการจัดการกับเหตุการณ์ฉุกเฉินและภัยพิบัติ 9. สำรวจข้อมูลด้านการบริการสังคมและที่อยู่อาศัย 10. สำรวจข้อมูลด้านการเงิน เศรษฐกิจ อุตสาหกรรมและเกษตรกรรม 11. สำรวจข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อม 12. จัดทำสถาปัตยกรรมบุรีรัมย์เมืองอัจฉริยะ 13. จัดทำระยะของแผนพัฒนา 3 ปีซึ่งประกอบไปด้วยหัวข้อดังต่อไปนี้ หัวข้อที่ 1 หลักการดำเนินการหัวข้อที่ 2 วิสัยทัศน์ของการพัฒนาเมืองบุรีรัมย์เมืองอัจฉริยะหัวข้อที่ 3 กรอบของผลประโยชน์ที่พึงได้ 3.1 ภาพรวมของคนใช้จ่ายและผลประโยชน์ของโครงการ 3.2 แผนการได้มาซึ่งความสัมพันธ์ที่คาดหวังเอาไว้ หัวข้อที่ 4 กำหนดบทบาทของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย หัวข้อที่ 5 กระบวนการบริหารและกำกับดูแล หัวข้อที่ 6 ขั้นตอนการจัดซึ่งจัดหาและยุทธศาสตร์การบริหารการบริการซัพพลายเออร์หัวข้อที่ 7 การพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของเมืองและการปรับกระบวนการดำเนินการพัฒนาของผังเมือง 7.1 สำรวจบริการต่างๆที่จะต้องการพัฒนา 7.2 คัดเลือกบริการที่เป็นงานเร่งด่วนที่ต้องพัฒนา 7.3 จัดทำสถาปัตยกรรม 7.4 สำรวจเทคโนโลยีที่จะต้องใช้และกำหนดแนวทางการประยุกต์กับการบริการต่างๆที่ได้รับการคัดเลือกพิจารณาผลการทางด้านกฎหมายและสิ่งแวดล้อม หัวข้อที่ 8 งานด้านการต่อเชื่อมระบบเพื่อให้เกิด Interoperability หัวข้อที่ 9 การประเมินความเสี่ยงและยุทธศาสตร์การบริหารปัจจัยเกื้อหนุนความสำเร็จ หัวข้อที่ 10 ระยะการดำเนินการขั้นตอนการพัฒนา 10.1 การบริหารโครงการ 10.2 การติดตามและการประเมินผล
10.3 การบริหารขอบเขตงาน 10.4 การบริหารงบประมาณ 10.5 การตรวจสอบและทดสอบระบบ หัวข้อที่ 11 ระยะการส่งมอบ 11.1 การตรวจรับระบบ 11.2 การบำรุงรักษา 11.3 ขั้นตอนการปฏิบัติงาน 11.4 การฝึกอบรม 11.5 การทดสอบด้วยข้อมูลจริง 11.6 การแก้ไขปรับปรุงระบบ หัวข้อที่ 12 ระยะการดำเนินการประจำวัน 12.1 การดำเนินการตามขั้นตอน 12.2 การจัดทำรายงาน 12.3 การจัดการกับเหตุการณ์ผิดปกติ 12.4 การแก้ไขปัญหาระบบการเปลี่ยนแปลง 12.5 การปรับปรุงการให้บริการ 12.6 การยอมรับและการใช้ระบบอย่างขวาง 12.7 การขยายขอบเขตการบริหาร 12.8 การกำหนดโครงการใหม่ที่สร้างเสริมระบบเดิม 12.9 การเปลี่ยนแปลงความต้องการ 12.10 การดำเนินการในระบบถัดไป